สวัสดีเฮียเดี๋ยวโทรมาสั่งให้สับพออ๋อที่เฮียโทรมาฮะโอเคโอ้เฮียมาทางจะปล่อยมาถามเมนูผมทำไมอ่ะ กำลังวุ่นๆอยู่กับไอ้จัดต้นเนี่ยต้นคริสต์มาสเนี่ยเฮียว้าวตัวเล็กลูกหยิบM100พี่2 ขวดดิฮัลโหลนะเดี๋ยวซื้อแป้งได้ไหมคะช่วงหน้า ฮะลูกปลาเนี่ย ต้นสาร หน้าแดง